เรียบร้อยแล้วนะคะกระเป๋าตังค์สีสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นงานมือ100%เลยนะคะนี่นะคะใบนี้นะคะราคาก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งทำได้นะคะที่เบอร์โทร 0800657827 นะคะ Facebook ขวัญเครื่องหนังนะคะแล้วก็อรพินพันแก้วนะคะส่วนไลน์นะคะมีอยู่2เบอร์นะคะเบอร์แรกนะคะ1 2 3 4 5อรพินนะคะแล้วก็เบอร์ที่2นะคะ1 2 3 4 5 6อรพินนะคะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะก่อนจากกันนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ